iPhotoshop DIY วันนี้หยิบเอา Sonos Power Elite มารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ Sonos Power Elite จัดอยู่ในกลุ่ม DIY Power Smart Switch ครับที่มาพร้อมกับฟังก์ชันการวัดค่าการใช้พลังงานนะครับแล้วก็มีฟังก์ชัน Overload Protection นะครับทำให้เราสามารถตั้งค่าพิกัดการใช้พลังงานของเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราได้มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล LCD ครับช่วยแสดงผลค่าที่อ่านได้อย่างชัดเจนครับทำงานร่วมกับแอปพลิเคชัน EV-Link รองรับการทำงานร่วมกับ Google Home ครับแล้วก็ Alexa ด้วย Sonos Power Elite มีให้เราเลือกใช้งานอยู่ 2 รุ่นย่อยนะครับรุ่นแรกก็คือรุ่น Power R316D ครับอีกรุ่นหนึ่งคือ Power R320D ซึ่งรหัสรุ่นนะครับเลขท้ายนะครับที่ 16D หรือว่า 20D ก็แทนพิกัดของกระแสสูงสุดที่ตัวสวิตช์รับได้นะครับซึ่งรุ่นที่เราจะรีวิวกันในวันนี้ครับก็คือรองรับกระแสสูงสุดได้ที่ 20 แอมป์นะครับส่วนตัว D นะครับก็จะแทนรุ่นที่เป็นรุ่นที่มีหน้าจอแสดงผล LCD นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีอีกรุ่นนะครับเขาใช้ชื่อว่า Power Origin ครับรุ่นนั้นจะไม่มีจอแสดงผลนะครับส่วนฟังก์ชันการใช้งานก็จะเหมือนกันนะครับโดยจะเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันผ่านทางสัญญาณ Wi-Fi 2.4 GHz นะครับผมมาดูองค์ประกอบภายนอกของ Sonos Power Elite ครับเริ่มจากด้านบนนะครับซ้ายมือจะมีปุ่มก็เป็นปุ่มสวิตช์สำหรับเรากดสั่ง On Off แบบเมนูได้นะครับแล้วก็เข้าสู่โหมด Pairing นะครับถัดมาตรงกลางนะครับจะเป็นไฟ LED แสดงผลนะครับดวงแรกก็จะเป็นไฟแสดงผลเวลาเราสั่ง On สั่ง Off นะครับถัดมาจะเป็นเรื่องของไฟสถานะการเชื่อมต่อกับเครือข่าย Wi-Fi นั่นเองนะครับลงมาตรงกลางก็แน่นอนครับเป็นหน้าจอ LCD แสดงผลนะครับตัวนี้ก็จะมีพลาสติกกันลายมาให้นะครับอันนี้เราสามารถลอกออกได้นะครับด้านล่างครับก็จะเป็นฝาครอบของชุดเทอร์มินอลในการเชื่อมต่อสายไฟนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับด้านหลังก็จะมีแคลมยึดนะครับอันนี้เราเอาไว้ติดตั้งร่วมกับรางดินได้นะครับไซส์รางดินนะครับ35มิลลิเมตรครับมาดูแผงวงจรภายในกันบ้างครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ครับก็เป็นในส่วนของชุดวงจร power ครับมาดูพิกัดกระแสที่ตัวรีเลย์นะครับอยู่ที่20แอมป์ครับตามสเปคที่แจ้งไว้แล้วก็อีกส่วนนึงครับด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของวงจรคอนโทรลนะครับซึ่งในรุ่นนี้ก็จะมีการอัปเกรดจากรุ่นก่อนๆนะครับตัวชิปประมวลผลนะครับใช้เป็น ESP32 นะครับซึ่งประสิทธิภาพในการทำงานก็จะดีขึ้นนะครับแรมมากขึ้นก็ประมวลผลหรือว่าทำงานไวขึ้นนั่นเองนะครับตรงกลางก็จะเป็น IC ที่ใช้ในการควบคุมเกี่ยวกับการแสดงผลของหน้าจอ LCD นะครับตรงนี้ก็จะเป็นคอนเนคเตอร์สำหรับเชื่อมต่อกับชุดที่เป็นจอ LCD ด้านหน้านะครับอีกส่วนหนึ่งที่มีการปรับปรุงไปนะครับจากรุ่นก่อนๆนะครับในเรื่องของเทอร์มินอลในการเชื่อมต่อสายนั่นเองนะครับเป็นเทอร์มินอลที่มีขนาดใหญ่นะครับเป็นโลหะที่มีความแข็งแรงทนทานมากขึ้นนั่นเองนะครับวิธีการแกะฝาครอบเทอร์มินอลในการต่อสายนะครับตรงนี้ก็จะมีเป็นร่องบากมาให้นะครับทั้งสองข้างตรงนี้ครับเราก็เอาไขควงก็ได้ครับหรือว่าเครื่องมือที่เราสามารถงัดตรงร่องบากตรงนี้นะครับแล้วก็เราก็เลาะมาก็ได้ครับตรงกลางก็จะมีสลักยึดอยู่นะครับแล้วก็ดึงขึ้นตรงแบบนี้ครับตรงนี้มันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้นะครับแกะมาปุ๊บเราก็จะเห็นเป็นเทอร์มินอลในการเชื่อมต่อสายนะครับก็มี4เทอร์มินอลนะครับมีนิวตัน2เทอร์มินอลนะครับอันนี้เชื่อมต่อถึงกันนะครับเวลาเราต่อใช้งานเนี่ยเข้าเทอร์มินอลตรงไหนก็ได้นะครับจะไปโหลดหรือว่ามาจากแหล่งจ่ายนะครับก็ตรงไหนก็ได้ครับส่วนของ Output ก็จะแยกเป็น Line In กับ Line Out นะครับอันนี้ก็คือ Input กับ Output นั่นเองนะครับประมาณนี้วิธีเชื่อมต่อ Sonos Power Elite เข้ากับแอป EV-Link ครับอันดับแรกเราต่อสายไฟที่จะเป็นไฟเลี้ยงให้กับตัวสวิตช์ก่อนนะครับก็คือนิวตัน1เส้นนะครับแล้วก็ Line In จากนั้นเราจ่ายไฟให้กับสวิตช์ครับหน้าจอก็จะเริ่มทำการแสดงผลขึ้นมาครับการอยู่ในโหมด Pairing นะครับให้เพื่อนๆสังเกตไฟ LED ตรงนี้นะครับจังหวะที่อยู่ในโหมด Pairing ก็จะเป็นจังหวะแบบนี้นะครับจากนั้นครับที่แอป EV-Link เราแตะเครื่องหมายบวกครับจากนั้นเลือก Bluetooth Pairing ครับติ๊ก Next นะครับจากนั้นเราก็เลือกเชื่อมต่อนะครับอุปกรณ์ที่โชว์ขึ้นมานะครับ Connect จากนั้นเลือกเครือข่าย Wi-Fi 2.4 GHz นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าการเชื่อมต่อหรือว่าการ Pairing เนี่ยใช้เวลาค่อนข้างน้อยมากนะครับค่อนข้างไวเลยนะครับตอนนี้เรียบร้อยนะครับเราสามารถเชื่อมต่อ Sonos Power Elite เข้ากับแอป EV-Link เรียบร้อยแล้วครับเราก็สามารถ
off ตอนนี้เรายังไม่ได้ต่อโหลดใช้งานนะครับดังนั้นค่าที่แสดงผลที่หน้าจอก็อาจจะไม่ได้มีค่าการใช้พลังงานแสดงขึ้นมาครับแตะเข้าไปที่เมนูด้านในนะครับอันดับแรกที่เราเห็นตอนนี้มีการแจ้งเตือนว่ามีการอัปเดตเฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่นะครับเราเข้าไปดูในเมนูด้านในกันสักนิดนึงนะครับตอนนี้นะครับมีการแจ้งเตือนนะครับเฟิร์มแวร์เวอร์ชันปัจจุบันนะครับเป็นเวอร์ชัน 1.0.0 นะครับมีเวอร์ชันใหม่เป็น 1.0.2 ครับเดี๋ยวผมก็จะทำการอัปเดตเวอร์ชันเฟิร์มแวร์ก่อนนะครับแล้วก็แตะเข้าไปครับแตะที่อัปเดต now confirm จากนั้นเดี๋ยวเราปล่อยให้สวิตช์ทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์สักครู่ครับโอเคใช้เวลาไม่นานนะครับตอนนี้ส่วนของ Power Elite ของเราทำการอัปเกรดเฟิร์มแวร์ล่าสุดเรียบร้อยนะครับมาดูฟังก์ชันต่างๆที่น่าสนใจของ Sonos Power Elite ครับฟังก์ชันแรกนะครับฟังก์ชัน Threshold Setting ครับตรงนี้หลายๆท่านอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับมีการเปลี่ยนชื่อเรียกจากรุ่นก่อนๆหน้านี้ครับก่อนหน้านี้ใช้ชื่อเรียกว่า Overload Protection นะครับก็คือเป็นการตั้งเกณฑ์นะครับหรือว่าตั้งพิกัดสำหรับการใช้พลังงานไฟฟ้าของตัวสวิตช์นั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะแบ่งเป็น3หมวดนะครับก็คือหมวดแรกก็คือ Power ครับก็คือการใช้พลังงานไฟฟ้าครับโหมดที่2ก็คือโวลเตจนะครับหรือว่าแรงดันนะครับโหมดที่3ก็คือ Current นะครับตรงนี้เราก็สามารถตั้งค่าพิกัดในการใช้งานของเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราได้นะครับกรณีที่อาจจะตั้งที่ Power Max ไว้นะครับถ้าถึงพิกัดที่เราตั้งไว้เนี่ยก็จะให้ตัวสวิตช์ตัดการทำงานหรือว่าหยุดจ่ายไฟให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองนะครับหรือว่าในส่วนของโวลเตจนะครับก็จะมีมินกับแม็กเหมือนกันตรงนี้ก็เอาไว้ป้องกันกรณีที่อาจจะเกิดไฟเกินหรือว่าไฟตกนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของกระแสก็คือในเรื่องของพิกัดกระแสนะครับก็อันนี้เราก็ตั้งค่าได้เช่นกันครับถัดลงมาครับ reset consumption นะครับคำสั่งนี้ก็จะเอาไว้ reset ค่าที่เราบันทึกการใช้พลังงานไว้นะครับ reset ให้กลับไปเป็น0นะครับถัดลงมาครับ put notice ครับตรงนี้ก็เป็นการแจ้งเตือนนั่นเองนะครับก็จะแบ่งการแจ้งเตือนออกเป็น2หมวดหมู่หลักๆนะครับก็คือหมวดแรกก็คือแจ้งเตือนกรณีที่มีการสั่ง on สั่ง off นะครับถัดลงมาก็จะเป็นการแจ้งเตือนของเมนูของ consumption นะครับตรงนี้ก็คือเกี่ยวกับการตั้งพิกัดนั่นเองนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นต่อเดือนนะครับเมื่อถึงพิกัดที่เราตั้งค่าไว้ก็จะให้มีการแจ้งเตือนหรือว่าการใช้งานในแต่ละวันนะครับอันนี้ด้านในจะมีรายละเอียดเป็นกิโลวัตต์อาวนะครับตรงนี้เราก็สามารถตั้งค่าไว้ได้นะครับว่ามีการใช้งานพลังงานไปถึงจำนวนกี่กิโลวัตต์แล้วก็ให้แอปพลิเคชันแจ้งเตือนเรานะครับอันนี้ในการแจ้งเตือนนะครับถัดลงมาครับในส่วนของล็อกก็จะเป็นบันทึกการทำงานนะครับNetwork Indicator ก็ไฟแสดงสถานะการเชื่อมต่อกับเครือข่าย Wi-Fi นะครับอันนี้เราปิดเปิดได้นะครับถัดลงมาครับ Power on Stateอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่มีอยู่ใน Sonos ทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับก็คือจำค่าก่อนที่ไฟดับนะครับแล้วก็ไฟกลับมาติดแล้วให้สวิตช์ของเราอยู่ในสถานะไหนนะครับอันนี้ก็สามารถตั้งค่าได้ครับถัดลงมาครับในเรื่องของ inching ครับก็คือการตั้งค่าหน่วงเวลานั่นเองนะครับอันนี้ก็จะมีรายละเอียดให้เราสามารถตั้งค่าได้ต่างๆกันไปนะครับก็จะมีการตั้งค่าเวลาครับว่าให้หน่วงเวลาเป็นเวลาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในส่วนของ status ก็จะมี inching on หรือว่า inching off นะครับอันนี้เราก็สามารถตั้งสถานะโดยปกติแล้วเนี่ยจะให้สวิตช์อยู่ในโหมด on หรือว่า off นะครับตัดลงมาอันสุดท้ายก็จะเป็น Wi-Fi setting ครับตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับเราสามารถเข้าไปเปลี่ยนเครือข่าย Wi-Fi 2.4 GHz ที่ต้องการจะเชื่อมต่อกับตัวสวิตช์ของเราได้นะครับกลับมาดูที่หน้าหลักกันนะครับที่หน้าหลักก็จะมีการแสดงค่าพลังงานที่อ่านได้ที่หน้าจอขึ้นมาแบบนี้นะครับในส่วนของด้านล่างนะครับเมนูด้านล่างก็จะมีในส่วนของการสร้างตารางการทำงานนะครับก็เป็นฟังก์ชันพื้นฐานนะครับมีตั้งค่า timer ได้ครับแล้วก็มี loop timer ครับสำหรับฟังก์ชันอื่นๆนะครับที่เราสามารถนำไปใช้งานได้ก็คือในส่วนของเมนูซีนนะครับหรือว่า Automation ไปดูว่า Sonos Power Elite มีออปชันให้เราเลือกการตั้ง Automation อะไรบ้างนะครับลองแตะเข้าไปดูนะครับ if เราเลือก Smart Device นะครับแล้วก็ Power นะครับในนี้ก็จะมีอยู่4ออปชันนะครับให้เราเลือกตั้ง Automation นะครับออปชันแรกก็คือสวิตช์ครับอันนี้ตั้งค่าเกี่ยวกับสถานะของสวิตช์ว่า on หรือ off นะครับก็เอาไปสร้าง automation ได้ครับออปชันต่อมาเรื่องของ power ครับตรงนี้ก็กำหนดเรื่องของ power ว่าใช้พลังงานไฟฟ้ากี่วัตต์นะครับแล้วก็ไปสั่งเป็น automation ถัดลงมาครับ today go อันนี้ก็คือการใช้ค่าพลังงานในแต่ละวันนะครับเมื่อถึงพิกัดที่เรากำหนดในแต่ละวันเนี่ยก็ให้ไปสั่ง automation ทำงานตามเงื่อนไขนะครับถัดลงมาก็จะเป็น current month นะครับ
อันนี้เป็นแบบรายเดือนนะครับ หลักๆนะครับในส่วนของ Automation ก็จะมีอยู่ 4 โหมดให้เราสามารถนำมาตั้งค่า Automation ได้ครับ ต่อไปเรามาทดสอบฟังก์ชัน Overload Protection เนี่ยนะครับ ซึ่งผมก็จะใช้หัวแรงนะครับเป็นโหลดในการทดลองในคลิปนี้เช่นเคยนะครับ โดยหัวแรงจะมีพิกัดกระแสโดยปกติอยู่ที่ 20 วัตต์นะครับ แล้วก็สามารถกดปุ่มเพื่อเร่ง power ขึ้นไปถึงประมาณ 130 วัตต์ได้นะครับ ซึ่งก็จะนำมาจำลองในการตั้งค่า Overload Protection ในส่วนของ power นะครับ มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของหน้าจอการแสดงผลจะแสดงจุดทศนิยมอยู่ที่1ตำแหน่งนะครับ ดังนั้นการอ่านค่าที่หน้าจออาจจะไม่ละเอียดเท่าอ่านที่แอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูที่แอปพลิเคชันนะครับเราแตะเข้าไปที่ตัว read more นะครับก็จะมีรายละเอียดค่าพลังงานที่อ่านได้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะมีการแสดงผลที่ละเอียดกว่านะครับในส่วนของกระแสก็เช่นกันนะครับกรณีที่มีการอ่านค่าได้ในจุดทศนิยมที่มากกว่า1ตำแหน่งเนี่ยในแอปจะอ่านได้ละเอียดกว่านะครับต่อไปดูการตั้งค่า Overload Protection นะครับไปที่ Device Setting แล้วก็ไปที่ Threshold Setting ครับกรณีนี้เราก็จะตั้งในส่วนของ Max Power นะครับเพื่อเป็นการจำลองครับแล้วก็เข้าไปกำหนดซึ่งตัวหัวแรงเนี่ยมีวัตต์สูงสุดที่ 130 เพราะนั้นผมจะตั้งเพื่อเป็นการทดสอบไว้ที่100 วัตต์ก็แล้วกันนะครับอันนี้เพื่อเป็นการทดลองฟังก์ชันเฉยๆนะครับจากนั้นก็แตะที่เซฟครับเมื่อตั้งค่าวัตต์แล้วเราต้องแตะที่ด้านหน้าด้วยนะครับว่าเราเลือกตั้งค่าในโหมดนี้ไว้แล้วก็เซฟอีกครั้งหนึ่งครับจากนั้นเรากลับมาดูที่หน้าการแสดงค่าพลังงานนะครับตอนนี้นะครับตัวสวิตช์เนี่ยอ่านค่าพิกัด power อยู่ที่ 22.86 วัตต์จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะกดปุ่มเร่งวัตต์นะครับเพื่อให้มีการกิน power มากกว่าปกตินะครับโอเคตอนนี้Sonos Power Elite มีการตัดการทำงานไปแล้วนะครับหลังจากที่มีการตัดวงจรหรือว่าปิดไปนะครับเราก็สามารถมาออนใหม่ได้ครับจะแตะออนที่สวิตช์แมนนวลที่ตัวสวิตช์ก็ได้ครับแบบนี้ครับหรือเราจะสั่งออนที่หน้าแอปก็ได้ครับ Sonos Power Elite ครับมีความสามารถในการเก็บค่าการใช้พลังงานย้อนหลังได้สูงสุดถึง 6 เดือนเลยนะครับซึ่งค่าพลังงานที่มีการบันทึกไว้นะครับเราสามารถดาวน์โหลดลงมาเก็บไว้ในมือถือของเราได้นะครับเป็นไฟล์ Excel นะครับหรือว่าเป็น Google Sheet นะครับซึ่งถ้าเราดูที่แอปพลิเคชันนะครับที่มุมขวาด้านบนนะครับเราก็จะเห็นเป็นลูกศรเป็นเครื่องหมายดาวน์โหลดนะครับเราก็สามารถแตะเพื่อดาวน์โหลดค่าที่เราบันทึกไว้ได้นะครับซึ่งก็เราจะบันทึกไปที่ Google Drive ของเราหรือว่าจะบันทึกลงหน่วยความจำในมือถือของเราก็ได้เช่นกันนะครับการทำงานร่วมกับ Google Home หรือว่า Google Assistant ก็สามารถทำงานร่วมกันได้ไม่มีปัญหานะครับสั่ง on สั่ง off ได้ตามปกติสำหรับเพื่อนๆที่จะนำไปใช้งานร่วมกับ Home Assistant นะครับณวันที่ผมทดสอบแล้วก็รีวิวในวันนี้นะครับทำได้แค่สั่ง on สั่ง off เท่านั้นนะครับกับ Home Assistant ยังไม่สามารถนำค่าพลังงานที่อ่านได้เข้ามาใช้งานร่วมกับ Home Assistant ได้ผมทดสอบทั้ง Indication Sonos Land นะครับแล้วก็ Add-on eVlink นะครับทั้ง2เครื่องมือนะครับไม่สามารถนำค่าพลังงานเข้ามาใช้งานใน Home Assistant ได้นะครับก็อาจจะต้องรอการอัปเดตในเวอร์ชันต่อๆไปนะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ iPhone DIY ด้วยนะครับและถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อๆไปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเรายังมี Sonos TH Elite อีก1รุ่นนะครับสมาร์ทสวิตช์ที่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์อุณหภูมิและความชื้นซึ่งก็จะมารีวิวในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ